เมื่อหลวงพ่อทูลอธิบายให้ฟังอย่างนี้ก็ทำไมหลวงพ่อทูลไม่พูดเหมือนองค์นั้นเอาเลยไปหาเทียบกับองค์นั้นบ้างหาองค์นี้บ้างมันกับคนละเรื่องกันอีกก็ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเทียบอย่างนั้นความแตกต่างในการอธิบายธรรมะก็มีอย่างนี้อยู่พอเราตัดสินใจได้ว่าธรรมะทั้งหมดที่หลวงพ่อทูลอธิบายไปนี่ก็ดีหรือฟังองค์อื่นมาก็ดีให้เราตัดใจได้เลยว่าเราจะเอาองค์ไหนเป็นหลักก็บอกแล้วว่าอุบายธรรมะไม่เหมือนกันให้เราทำใจเอาไว้ว่าเราจะเอาองค์ไหนเป็นหลักเป็นตัวนำก็เหมือนกับว่ากับฝูงโคทั้งหลายนั่นแหละเคยเปรียบเทียบให้ฟังระหว่างเหมือนฝูงโคกำลังแสวงหัวหน้าโคอยู่หัวหน้าโคนั่นก็มีหลายตัวไหนเรามีความมั่นใจว่ากำลังความสามารถดูลักษณะท่าทางอะไรก็ต่างๆพร้อมแล้วเราก็สามารถจะเอาโคตัวนั้นเป็นหัวหน้าพาเราข้ามกระแสโอกเอียงแก่งกันดานได้ตัวนี้เป็นตัวสำคัญถ้าเราเลือกหัวหน้าโคถูกตัวนั่นแหละท่านนี่แล้วก็มีสิทธิ์มีส่วนพอจะข้ามกระแสหรือจะไม่ข้ามชาตินี้ให้พ้นไปได้แล้วก็มีส่วนที่จะกำลังลอยข้ามไปอยู่ยังไม่ถึงฝั่งก็ยังดีนึกว่าลอยตามหลังเพื่อนลอยถูกที่ถูกทางก็ถึงว่าอีกสักวันหนึ่งนั่นแหละจะถึงฝั่งได้เหมือนเพื่อนๆที่เขาเดินไปก่อนผ่านไปก่อนแล้วนี่กลุ่มหนึ่งอีโคกลุ่มหนึ่งอาจจะมองเห็นเอาองค์นี่แหละมันถูกใจเราการถูกใจเรากับถูกความจริงเอาอะไรเป็นหลักแต่ถ้าโคตัวนั้นดูลีลาท่าทางกระสับกระเฉงเหมือนกับว่าบึกบืนกำลังวังชาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะคิดว่าโคตัวนี้มีกำลังวังชาดีมีความแข็งแรงกั้งกำยำล่ำสันพอจะพาเราทั้งหลายข้ามกระแสพบนี่ไปได้นี่ความเข้าใจของเราเข้าใจอย่างนั้นทั้งที่โคตัวนั้นไม่เคยข้ามกระแสมาก่อนนี่ตัวนี้โคตัวที่ว่ามาเนี่ยเคยข้ามกระแสมาก่อนไหมแต่ถ้าโคตัวนั้นไม่เคยข้ามกระแสมาก่อนแต่เราเข้าใจว่าเป็นโคข้ามกระแสมาแล้วอันนี้ความจริงกับความถูกต้องมันคนละเรื่องกันเมื่อหากว่าเราเดินตามหัวหน้าโคอย่างนั้นไปถ้าโคตัวนั้นถ้าเคยข้ามกระแสก็จะพาฝูงโคทั้งหลายตัวนั้นแหละบนเวียนอยู่ในอกแอ่งแก่งกันดารในวังบนต่างๆในสุดท้ายก็ถูกวังบนแกวกระโจมลงมหาสมุทรทั้งหัวหน้าโคและฝูงโคทั้งหลายได้จะเลือกใครถ้าเป็นอย่างนี้เราจะว่าใครส่วนมากก็จะว่าตีหัวหน้าโคนั่นแหละส่วนหนึ่งหัวหน้าโคเราไม่ดีพาเรามาตายกลางทะเลไปแล้วนั่นจะตีใครเนี่ยตีเราเองว่าเราเลือกโคไม่เป็นคือตีตัวเรามาเลือกหัวหน้าโคไม่เป็นเพราะเราไม่มีปัญญาในการเลือกนี่ขึ้นชั้นใดการภาวนาปฏิบัติยุคนี้สมัยนี้ไม่เหมือนข้างพุทธกาลแล้วนะความแตกต่างกันนานาประการมีมากมายเหลือเกินการอบรมธรรมะและการปฏิบัติในมุมแง่ต่างๆในข้างพุทธกาลนั้นบรรดาญาติโยมทั้งหลายหรือพระสาวกทั้งหลายไปฟังเทศน์ครูบาอาจารย์พระอรหันต์ไปฟังเทศน์พระอรหันต์100 องค์พันองค์จะเหมือนกันทั้งหมดความแตกต่างจะไม่มีคน100 คนพันคนไปฟังเทศน์พระ100 องค์พันองค์มาก็ตามจะไม่มาถกเถียงกันว่าอาจารย์เธอเทศอย่างไรสอนอย่างไรมาไม่เคยถามกันอย่างนั้นพระโมคคัลลาสอนอย่างไรพระสารีบุตรสอนอย่างไรพระกัสสปะอานนท์สอนอย่างไรไม่มีคำถกเถียงว่าสอนอย่างไรเพราะมันเหมือนกันแต่พระอริยเจ้าสอนธรรมะในข้างพุทธการจะสอนเหมือนกันอุบายเหมือนกันเปี้ยเลยไม่ผิดพลาดไม่แต่อักขระเดียวฉะนั้นญาติโยมยังไม่ถกเถียงกันว่าองค์นั้นเทศแตกต่างองค์นี้ไม่มีในคำนี้ทีนี้แต่เดี๋ยวนี้ความแตกต่างกันลักษณะนี้มันเป็นเกิดขึ้นแล้วมาองค์นั้นไม่เหมือนองค์นั้นเทศนะสำนักนั้นเป็นอย่างนั้นสำนักนี้เป็นอย่างนี้สำนักนี้แล้วก็มาวิจารณ์วิเคราะห์วิจัยกัน
มีความแตกต่างในการปฏิบัติแล้วก็เลยเกิดความลังเลสงสัยเกิดความสับสนขึ้นมาว่าอะไรกันแน่ทำไมความแตกต่างกันครูบาอาจารย์สอนไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันถ้าเป็นมาอย่างนี้มีจุดหนึ่งเราจะหันเหไปได้ว่าเราจะเอาใครเป็นครูเป็นอาจารย์ของเราอุบายไหนเป็นหลักปฏิบัติอย่างจริงจังของเราอันนี้มีจุดหนึ่งที่จะให้เขวไปได้นั่นคืออาจารย์ที่เราเคารพเชื่อถือถ้าเราให้ความเคารพเชื่อถือกับอาจารย์องค์นี้อยู่ทั้งที่แนวทางปฏิบัตินั้นไม่เป็นไปไหนเลยไม่ถูกต้องก็ตามแต่เราเคารพบุคคลเป็นหลักใหญ่เป็นหลักสำคัญเอาไว้แต่ถ้าเคารพบุคคลเป็นหลักใหญ่เป็นหลักสำคัญเอาไว้แล้วนี่เราก็จะเอาธรรมะจากท่านนั่นแหละใช่ไหมนี่ว่าถือว่าเราเคารพเป็นครูของเราเป็นอาจารย์ของเราเดี๋ยวดูแล้วพอเชื่อถือได้เหมือนกันก็ว่าเชื่อตามตำราไปเรื่อยๆถ้าที่บุคคลนั้นน่ะยังไม่เป็นไปตามนั้นเราก็เชื่ออย่างนั้นไอ้ความเชื่ออย่างนี้กับความจริงคนละเรื่องกันอีกแต่เราไม่เข้าใจจุดนั้นนี่การเชื่อตามบุคคลนี่แหละการเคารพในบุคคลนี่แหละทำไมเราผิดได้ถูกได้เป็นดาบสองคมเช่นเดียวกันแต่ถ้าเชื่อถ้าอาจารย์องค์นั้นท่านมีความรู้มีความสามารถมีความเข้าใจหลักการปฏิบัติและได้ผ่านหลักการปฏิบัติมาแล้วก็ตามแต่ถ้าเชื่ออย่างนั้นและมีความจริงอย่างนั้นด้วยอันนั้นก็มีผลดีเกิดขึ้นเหมือนกันบุคคลกับบุคคลหรือเหมือนกับฝูงโคทั้งหลายได้หัวหน้าโคที่ดีนั่นเองนี่การเชื่อของบุคคลเนี่ยการเคารพบุคคลเป็นผู้นำเนี่ยตัวเนี่ยเป็นหลักใหญ่มันเป็นอัตตาธิปไตยอยู่เอาตนเป็นใหญ่อยู่แทนที่จะเป็นธรรมาธิปไตยยังไม่เป็นนี่เองเราจึงว่าปฏิบัติในยุคนี้มันแตกต่างกันมากทีเดียว